ถ้าตอนนี้คุณถูกวาร์ปไปยังโลกของไดโนเสาร์คุณคิดว่าตัวเองจะมีชีวิตรอดได้นานแค่ไหน1 เดือน1 สัปดาห์หรือแค่ไม่กี่ชั่วโมงความจริงที่โหดร้ายก็คือมนุษย์อย่างพวกเรากว่า 99% จะไม่มีวันผ่านพ้นวันแรกไปได้และที่น่าสนใจก็คือคนส่วนใหญ่มาคิดว่าตัวเองจะตายเพราะนักล่าขนาดยักษ์แต่ความจริงคุณอาจไม่มีโอกาสได้เห็นพวกมันด้วยซ้ำเพราะก่อนที่คุณจะได้เห็นสัตว์นักล่าที่น่ากลัวที่สุดความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีก็เพียงพอที่จะทำให้คุณกลายเป็นเพียงซากฟอสซิลไปเสียก่อนโลกเมื่อหลาย10 ล้านปีก่อนไม่ใช่สวนสัตว์ไม่ใช่จูราสสิกพาร์คแต่มันคือโลกที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์และทุกสิ่งในโลกนี้พร้อมจะฆ่าคุณวันนี้เราจะเปลี่ยนคุณจากเหยื่อที่ต้องตายให้กลายเป็น 1% ที่เหลือรอดเราจะจำลองสถานการณ์ที่คุณต้องเจอในทุกชั่วโมงและทุกการตัดสินใจที่จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือจะเป็นเพียงซากฟอสซิลที่ถูกลืมนี่คือ Last Survivor ฝ่าดงนรกไดโนเสาร์และภารกิจของเรามีเพียงหนึ่งเดียวคือการพาคุณรอดชีวิตให้ได้เพราะในโลกของไดโนเสาร์ทุกวินาทีคือการเดิมพันด้วยชีวิตยินดีต้อนรับสู่โลกดึกดำบรรพ์กับ Just Law ครับเอาล่ะตอนนี้คุณมาถึงโลกของไดโนเสาร์แล้วอากาศร้อนชื้นจนเหนียวตัวและเต็มไปด้วยกลิ่นแปลกประหลาดของพืชพันธุ์โบราณที่ไม่รู้จักต้นไม้สูงมหึมาบดบังท้องฟ้าจนมืดสลัวเสียงแมลงดังอื้ออึงมาจากทุกทิศทางราวกับมันกำลังส่งสัญญาณบอกกันว่ามีสิ่งแปลกปลอมหลงเข้ามาถ้าเป็นในหนังตัวละครส่วนใหญ่จะทำสิ่งเดียวกันพวกเขาจะรีบวิ่งรีบสำรวจรีบหาทางออกและนั่นคือความผิดพลาดข้อแรกเพราะในสถานการณ์เอาชีวิตรอดสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่เขี้ยวเล็บของไดโนเสาร์แต่คือความตื่นตระหนกสมองของคุณจะหลั่งอะดรีนาลีนหัวใจเต้นรัวจนคุมสติไม่อยู่และการตัดสินใจจะแย่ลงมนุษย์ที่ตื่นกลัวมักใช้พลังงานมากเกินไปส่งเสียงดังเกินไปและเดินเข้าไปหาอันตรายโดยไม่รู้ตัวและนั้นเท่ากับการเซ็นชื่อในใบมรณบัตรด้วยตัวเองดังนั้นกฎเหล็กข้อแรกของการเอาชีวิตรอดคือหยุดใช่ครับแค่หยุดอย่าวิ่งอย่าตะโกนให้นั่งลงหายใจช้าๆและใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดที่คุณมีฟังมีเสียงน้ำไหลไหมมีเสียงฝีเท้าไหมพื้นดินสั่นไหวหรือเปล่าลมพัดไปทางไหนมีเสียงร้องของสัตว์อยู่ใกล้แค่ไหนเพราะในโลกธรรมชาติสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดได้ไม่ใช่ตัวที่แข็งแรงที่สุดแต่คือตัวที่รับรู้ได้ดีที่สุดและในอีกไม่กี่อึดใจคุณจะรับรู้บางอย่างที่ผิดปกติเสียงแมลงที่เคยดังระงมค่อยๆเงียบสนิทลงทีละจังหวะความเงียบที่น่าขนลุกกำลังเข้าครอบงำและทันใดนั้นพื้นดินใต้ฝ่าเท้าคุณก็เริ่มสั่นไหวบางสิ่งที่มีน้ำหนักหลาย10 ตันกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้และนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้กฎเหล็กข้อที่2สัตว์ที่คุณไม่ควรเข้าใกล้ที่สุดอาจไม่ใช่นักล่าเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนพื้นดินใต้ฝ่าเท้าคุณเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงทันใดนั้นต้นไม้ตรงหน้าก็แยกออกจากกันเงาขนาดมหึมาปรากฏขึ้นสูงเสียดฟ้าหางขนาดยักษ์แกว่งไกวทุกย่างก้าวของมันทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนไททานโนซอรัสหลายคนอาจถอนในใจด้วยความโล่งอกเพราะอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่สัตว์นักล่าแต่ความจริงที่น่าสนใจก็คือสัตว์กินพืชขนาดใหญ่มักอันตรายกว่านักล่าหลายเท่าตัวทุกวันนี้สัตว์ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในแอฟริกาไม่ใช่สิงโตแต่คือฮิปโปโปเตมัสและช้างป่าก็ฆ่าชีวิตผู้คนได้มากกว่าที่คุณคิดเหตุผลง่ายๆคือสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ล่าคุณเพื่อกินแต่มันฆ่าคุณเพราะความตกใจความหงุดหงิดหรือบางที
แค่เพราะมันไม่เห็นว่าคุณอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำและสิ่งมีชีวิตตรงหน้าคุณมีน้ำหนักมากกว่าช้างหลายเท่าถ้ามันตกใจหรือวิ่งแตกตื่นขึ้นมาคุณไม่มีทางหนีทันแน่นอนกฎเหล็กข้อที่ 2อย่าเข้าใกล้สัตว์ขนาดใหญ่ไม่ว่ามันจะกินเนื้อหรือกินพืชก็ตามและที่สำคัญที่สุดถ้าคุณเห็นพวกมันกำลังวิ่งหนีจงระวังไว้เพราะในโลกใบนี้พวกมันไม่วิ่งหนีโดยไม่มีเหตุผลบางสิ่งที่น่ากลัวกว่ากำลังไล่ล่าพวกมันอยู่และถ้าสัตว์ที่หนักหลาย10 ตันยังหวาดกลัวคุณก็ต้องกลัวเหมือนกันณเวลานี้ข้อได้เปรียบเดียวของคุณคือสิ่งที่อยู่ในป่าแห่งนี้อาจยังไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้นแต่ปัญหาก็คือสัญชาตญาณมนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เผชิญหน้ากับผู้ล่าแต่ถูกออกแบบมาให้หนีเมื่ออะดรีนาลีนสูบฉีดสมองคุณจะกรีดรอให้วิ่งทันทีแต่เชื่อผมเถอะในโลกของนักล่าการวิ่งหนีคือการประกาศตัวว่าเป็นเหยื่อเหมือนแมวที่เห็นหนูหรือสิงโตที่เห็นม้าลายวิ่งสัญชาตญาณนักล่าจะสั่งให้พวกมันพุ่งเข้าชาร์จคุณทันทีลองคิดดูนะครับมนุษย์ที่เร็วที่สุดในโลกอย่างยูเซนโบลต์ยังทำความเร็วได้แค่44กิโลเมตรต่อชั่วโมงและนั่นคือบนลู่วิ่งเรียบๆแต่ที่นี่คือป่าทึบขณะที่นักล่าดึกดำบรรพ์ถูกวิวัฒนาการมาให้วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางได้เร็วกว่าและอึดกว่าคุณหลายเท่ากฎเหล็กข้อที่ 3ถ้ายังไม่ถูกพบตัวชัดเจนอย่าวิ่งเด็ดขาดการไม่ถูกสังเกตเห็นสำคัญกว่าความเร็วที่คุณมีหลายเท่าแต่แล้วคุณก็ได้ยินเสียงบางอย่างไม่ใช่เสียงย่ำเท้าหนักๆแต่มันเบารวดเร็วและอยู่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆสิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่สัตว์ประหลาดสูงเท่าตึกแต่มันคือกลุ่มนักล่าขนาดกลางที่ทำงานกันเป็นฝูงซึ่งในธรรมชาตินักล่ากลุ่มนี้แหละครับที่อันตรายที่สุดคุณแข็งค้างเหงื่อไหลซึมหัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดในหูดวงตาสีเหลืองอำพันคู่หนึ่งจ้องมองมาจากด้านหน้าและเสียงขานรับจากด้านหลังกำลังบีบวงล้อมเข้ามาคุณกำลังถูกล่าแต่ในเสี้ยววินาทีที่สมองสั่งให้คุณวิ่งกฎเหล็กข้อที่ 3ยังดังก้องอยู่ในหัวถ้ายังไม่ถูกพบตัวชัดเจนอย่าวิ่งเด็ดขาดคุณกดตัวต่ำลงแนบกับรากไม้กลั้นลมหายใจจนหน้ามืดภาวนาไม่ให้แม้แต่ใบไม้สักใบเดียวขยับเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วินาทีแต่สำหรับคุณมันเหมือนชั่วนิรันดร์ทันใดนั้นนักล่าตรงหน้าเงยหัวขึ้นราวกับมีบางอย่างที่สำคัญกว่ากำลังเกิดขึ้นมันหันกลับก่อนจะพุ่งหายเข้าไปในป่าทึบด้วยความเร็วสูงทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้งคุณยังมีชีวิตอยู่แต่คุณเพิ่งเข้าใจความจริงที่น่าสะพรึงกลัวว่าคุณไม่ได้ชนะพวกมันแค่ยังไม่เลือกคุณในตอนนี้เท่านั้นความตื่นตัวหายไปสิ่งที่เข้ามาแทนที่คือภาวะวิกฤตทางกายภาพครับร่างกายคุณเริ่มประท้วงความเหนื่อยล้าปวดหัวและลำคอที่แห้งผากกำลังกัดกินคุณจากภายในเพราะต่อให้คุณหนีรอดจากเขี้ยวเล็บมาได้คุณก็ไม่อาจหนีธรรมชาติของมนุษย์ได้และในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าศัตรูที่น่ากลัวยิ่งกว่าไดโนเสาร์ตัวไหนๆอาจเป็นเพียงแค่ความกระหายที่กำลังแผดเผาคุณอยู่ครับผ่านมาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าใครคือศัตรูตัวจริงของมนุษย์ไม่ใช่นักล่าไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่คือความกระหายร่างกายมนุษย์มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 60% ในอากาศที่ร้อนชื้นเยี่ยงนี้น้ำกำลังระเหยออกจากร่างคุณไปทีละหยดอาการปวดหัวเริ่มบีบขมับริมฝีปากแตกระแหงสมาธิที่เคยมีเริ่มเลือนลางและการตัดสินใจของคุณกำลังพังทลายลงแต่แล้วคุณก็ได้ยินเสียงที่ไพเราะที่สุดในโลกลำธารใสเย็นฉ่ำอยู่ตรงหน้ามันดูเหมือนสวรรค์แต่นี่แหละครับคือกับดักในธรรมชาติแหล่งน้ำคือพื้นที่ที่อันตรายที่สุดเพราะทุกชีวิตต่างต้องมาที่นี่เหยื่อต้องดื่มนักล่าก็ต้องดื่มแม้แต่สิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำก็กำลังเฝ้ารออาหารมื้อต่อไปเช่นกัน
ทุกวันนี้ในแอฟริกาบริเวณริมแม่น้ำคือพื้นที่ล่าสัตว์ของจระเข้และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในยุคไดโนเสาร์สัตว์นักล่าหลายชนิดก็ใช้กลยุทธ์เดียวกันพวกมันไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ล่าพวกคุณหรอกครับพวกมันแค่รอเพราะในที่สุดทุกชีวิตต้องกลับมาที่น้ำกฎเหล็กข้อที่ 4 อย่ารีบวิ่งลงไปที่แหล่งน้ำเด็ดขาดจงเฝ้าสังเกตก่อนดูรอยเท้าดูความเงียบเพราะในป่าดึกดำบรรพ์ความเงียบผิดปกติคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดคุณพบแหล่งน้ำแล้วแต่คำถามที่น่ากลัวกว่าการหาแหล่งน้ำคือมันปลอดภัยจริงหรือเปล่าน้ำที่ใสสะอาดในโลกยุค66ล้านปีก่อนอาจแฝงไปด้วยปรสิตหรือเชื้อโรคโบราณที่ร่างกายมนุษย์ไม่มีภูมิคุ้มกันนี่คือการเดิมพันที่ไม่มีคำตอบที่ถูกครับถ้าคุณไม่ดื่มร่างกายจะช็อกเพราะขาดน้ำภายในไม่กี่ชั่วโมงแต่ถ้าคุณดื่มคุณอาจต้องแลกด้วยอาการป่วยหนักจนขยับตัวไม่ได้ในวันรุ่งขึ้นการเอาตัวรอดในโลกดึกดำบรรพ์ไม่ใช่การเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดแต่มันคือการเลือกสิ่งที่อันตรายน้อยที่สุดเท่านั้นหลังจากดื่มเพียงเล็กน้อยร่างกายเริ่มปรับสมดุลแต่ทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ทำลายความเงียบลงไม่ใช่เสียงคำรามของนักล่าแต่เป็นเสียงจากท้องของคุณเองที่กำลังกู่ร้องด้วยความหิวโหยความหิวนี่แหละครับที่จะนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญซึ่งมันอาจกลายเป็นการตัดสินใจที่โง่เขลาที่สุดนับตั้งแต่วินาทีที่คุณก้าวเข้ามาในนรกแห่งนี้ผ่านไป10 ชั่วโมงคุณยังมีชีวิตอยู่ซึ่งนั่นถือเป็นข่าวดีแต่ร่างกายของคุณกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะวิกฤตความหิวโหยเริ่มกัดกินระดับน้ำตาลในเลือดสมาธิของคุณเริ่มเลือนลางและการตัดสินใจที่เคยเฉียบคมก็กำลังถูกบดบังด้วยความหิวในวินาทีนี้หลายคนมักทำผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะพวกเราเติบโตมาในโลกที่มีซูเปอร์มาร์เก็ตมีผลไม้ที่ถูกคัดสายพันธุ์มานับพันปีแต่โลกเมื่อ66ล้านปีก่อนไม่มีสิ่งเหล่านั้นข้าวกล้วยมะม่วงหรือผลไม้ที่คุณรู้จักยังไม่ถือกำเนิดขึ้นด้วยซ้ำพืชพันธุ์ที่ดูน่ากินตรงหน้าอาจเต็มไปด้วยสารพิษหรือสารที่ร่างกายคุณไม่เคยรู้จักมาก่อนกฎเหล็กข้อที่ 5ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรอย่ากินเด็ดขาดการอดอาหาร1 วันยังปลอดภัยกว่าการกินสิ่งผิดเข้าไปเพราะมนุษย์สามารถอยู่ได้หลายสัปดาห์โดยปราศจากอาหารแต่พิษบางชนิดอาจฆ่าคุณได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงและยิ่งคิดถึงเรื่องอาหารมากเท่าไหร่ความคิดหนึ่งก็เริ่มผุดขึ้นมาถ้าล่าสัตว์ล่ะฟังดูเหมือนเป็นแผนที่ดีแต่ในความจริงคุณไม่มีหอกไม่มีมีดไม่มีไฟและไม่มีทักษะแถมเนื้อดิบยังเป็นแหล่งสะสมของปรสิตและแบคทีเรียในโลกที่ไม่มีโรงพยาบาลอาการท้องเสียเพียงครั้งเดียวก็อาจหมายถึงจุดจบของคุณสิ่งที่คุณควรทำที่สุดในตอนนี้คือประหยัดพลังงานเพื่อมีชีวิตรอดไปจนถึงวันพรุ่งนี้เพราะร่างกายมนุษย์สามารถทนความหิวได้ดีกว่าที่คุณคิดแต่ในขณะที่คุณพยายามพักสายตาคุณก็สังเกตเห็นบางอย่างแสงแดดเริ่มอ่อนแสงลงเงาของต้นไม้เริ่มทอดยาวความสว่างที่เคยเป็นเกราะป้องกันกำลังจะหายไปสัตว์ที่เคยส่งเสียงในตอนกลางวันเริ่มเงียบลงและแทนที่ด้วยเสียงที่คุณไม่คุ้นเคยเสียงใบไม้สั่นไหวเสียงเคลื่อนที่ในความมืดที่ดูรวดเร็วและคล่องตัวเพราะในที่สุดช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดกำลังจะมาถึงกลางคืนในโลกของไดโนเสาร์เมื่อพระอาทิตย์ตกดินกฎทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเพราะผู้ล่าบางตัวเพิ่งจะเริ่มออกล่าพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าและเป็นครั้งแรกที่คุณเริ่มสัมผัสถึงความกลัวที่แท้จริงไม่ใช่จากสิ่งที่มองเห็นแต่จากความไม่รู้ที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดเบื้องหน้าสัตว์กลางวันเริ่มเงียบลงหมอกบางๆค่อยๆปกคลุมพื้นดินและในขณะที่สายตาของคุณกำลังมองเห็นน้อยลงสิ่งมีชีวิตอีกจำนวนมากกลับเพิ่งเริ่มต้นวันของพวกมันไดโนเสาร์หลายชนิดมีประสาทสัมผัสที่เหนือมนุษย์หลายเท่าแต่สำหรับพวกเรากลางคืนคือจุดอ่อนที่สุดเรามองไม่เห็นไม่มีกรงเล็บไม่มีกรอบและไม่มีอะไรที่เป็นแต้มต่อเลยกฎเหล็กข้อที่ 6เมื่อพระอาทิตย์ตกอย่าเดินเด็ดขาด
เพราะในความมืดโอกาสที่คุณจะเดินไปหาความตายนั้นสูงกว่าการเดินไปเจอทางรอดหลายเท่าและคุณต้องตัดสินใจครั้งสำคัญคุณจะนอนที่ไหนถ้ำโพรงไม้หรือยอดไม้ฟังดูปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ในโลกดึกดำบรรพ์ที่พักที่ดูปลอดภัยที่สุดมักมีเจ้าของอยู่ก่อนแล้วถ้ำหรือโพรงไม้อาจจะมีสัตว์ร้ายหรือเต็มไปด้วยแมลงมีพิษส่วนการปีนขึ้นไปนอนบนยอดไม้สูงอาจจบลงด้วยการตกมาตายเพราะหลังจากเหนื่อยล้ามาทั้งวันเพียงแค่คุณพลิกตัวขณะหลับลึกชีวิตก็จบสิ้นทันทีกฎเหล็กข้อที่ 7 อย่าหาที่ซ่อนที่มิดชิดเกินไปแต่จงหาสถานที่ที่คุณมองเห็นอันตรายได้ก่อนคุณต้องเลือกพื้นที่สูงเล็กน้อยมีต้นไม้ใหญ่พิงหลังมีโขดหินบังด้านข้างและพื้นที่ด้านหน้าค่อนข้างโล่งอย่างน้อยถ้ามีอะไรบุกเข้ามาคุณจะมีเวลาตอบสนองทันคุณตัดสินใจพิงหลังกับต้นไม้ใหญ่พยายามพักผ่อนแต่ปัญหาก็คือร่างกายของคุณไม่ยอมหลับคุณสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นรัวจนแทบกระดอนออกมาแต่ไม่มีอะไรความมืดที่เงียบงันกลับดูน่ากลัวกว่าสิ่งที่ตาเห็นนี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า hypervigilance หรือภาวะตื่นตัวสูงสุดสัญชาตญาณที่ช่วยให้บรรพบุรุษของเราเอาตัวรอดมาได้แต่มันกลับกำลังเผาผลาญพลังงานสุดท้ายของคุณไปอย่างรวดเร็วเสียงนั้นก้องไปไกลแม้อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรแต่สัญชาตญาณสั่งให้คุณหนีทันทีแต่จะหนีไปไหนในโลกที่มืดสนิทการเคลื่อนไหวคือความเสี่ยงสูงคุณอาจเดินเข้าหากรงเล็บของนักล่าโดยไม่รู้ตัวการอยู่เฉยๆจึงเป็นทางเลือกสุดท้ายที่คุณมีเวลาผ่านไป1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงความอ่อนล้าเข้าจู่โจมจนเปลือกตาหนักอึ้งในที่สุดก่อนที่สติของคุณจะดับวูบลงคุณก็เริ่มเห็นแสงสีส้มอ่อนๆทอประกายบนขอบฟ้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นคุณทำสำเร็จคุณรอดพ้นคืนแรกมาได้นี่คือสิ่งที่คน 99% ไม่มีวันทำสำเร็จแต่ข่าวร้ายก็คือการรอดชีวิต24 ชั่วโมงแรกเป็นเพียงบททดสอบเล็กน้อยเท่านั้นเพราะใครจะไปรู้ว่าวันพรุ่งนี้สิ่งที่รอคุณอยู่จะโหดร้ายกว่าเดิมแค่ไหนถ้าเพื่อนๆชอบการจำลองสถานการณ์เอาชีวิตรอดกับ Just Law แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับที่สำคัญถ้าคุณคิดว่ามีวิธีเอาตัวรอดได้ฉลาดกว่านี้ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณจะทำอย่างไรผมจะคัดเลือกไอเดียที่น่าสนใจที่สุดมาทำเป็นคลิปถัดไปให้ได้ชมกันแล้วมาลุ้นกันครับว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้จะทำให้คุณกลายเป็น 1% ที่รอดชีวิตหรือจะกลายเป็นเพียงซากฟอสซิลไปตลอดกาล